สวัสดีค่ะอยู่กับ Killer Channel Channel นะคะ Killer Channel Channel ถูกแล้วตอนนี้เรามาดูอะไรดีง่วงตีสามละทำอะไรดีลืมบอกไปอ่านใต้คลิปนะคะมีกิจกรรมให้เล่นให้วาดรูปหรือ Q&A ตามใจชอบเลยค่ะบางคนเขาไม่ได้กินก็เลยไม่ได้ดูนะคะ Q&A แล้วก็ส่งเขียนใน YouTube ส่งว่าวาดให้ช่องหนูเนี่ยแหละค่ะโอเคแค่นั้นแหละทีนี้ก็เรามาดูที่หาอะไรทำดีกว่าเรามาลองเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้ร้อนมากกี่โมงแล้วจะบ่าย3แล้วที่พูดตี3เนี่ยคนละคำนะพูดมั่วลองเล่นด่านนี้ไหมไม่เดี๋ยวเล่นด่านเดิมนั่นแหละดีสุดละมาฮึบเจ็บคอค่ะกินของหวานมา disappointment มาแล้วค่ะยาเสียวเก็บให้หมดเยอะเลยสักตอนนี้ยากได้แล้วโอ้ยอย่างนั้นเลยได้แค่นี้นะคะไปหาเกมอื่นเล่นต่อโรบอกไม่เล่นละเบื่อโรบอกก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ